นอกจากการสนับสนุนช่องของเรานะครับผ่านการกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe นะครับผมปัจจุบันนะครับผมช่องของเราได้เปิดช่องทางใหม่ๆนะครับผมเพื่อให้ผู้ชมนะครับผมและแฟนๆของช่องนะฮะสามารถให้การสนับสนุนช่องเล็กๆช่องนี้นะครับให้ได้ไปต่ออย่างต่อเนื่องนะครับและมั่นคงนะครับผมด้วยระบบสมาชิกนะครับผมที่ช่องเราเพิ่งเปิดขึ้นมานะฮะซึ่งทุกคนสามารถที่จะกดสมัครนะครับผมสมาชิกนะครับผมที่ปุ่มจอยนะครับผมหรือปุ่มสมัครสมาชิกนะครับผมที่มุมขวาล่างใต้คลิปนะครับผมหรือมุมขวาบนในหน้าต่างของช่องนะครับผมเพียงเดือนละ50 บาทเท่านั้นนะครับผมโดยมีสิทธิพิเศษมากมายไม่ว่าจะเป็นตราประทับแสดงระดับหลังชื่อนะครับผมเป็นรูปเรือชิปเปอร์ที่ออกมาแบบอย่างสวยงามนะครับผมพร้อมกับอีโมจินะครับเป็นรุ่นพี่แฮมชิปเปอร์นะครับผมสุดน่ารักนะครับซึ่งใช้ในการพูดคุยนะครับผมในช่องคอมเมนต์พร้อมสิทธิพิเศษต่างๆมากมายที่กำลังจะตามมาในอนาคตนะครับผมอีกอย่างหนึ่งคือทั้งการชมคลิปแบบ Exclusive นะครับก่อนใครนะครับผมหรือโอกาสที่จะได้ทำกิจกรรมต่างๆร่วมกันในอนาคตนะครับผมก็สำหรับสมาชิกเท่านั้นนะครับผมที่เก็บสิทธิ์นี้เอาไว้ให้กับทุกๆท่านนะครับแต่หากระบบสมาชิกยังไม่หนำใจนะครับผมเรายังมีช่องทางอื่นให้สนับสนุนกันนะครับผมไม่ว่าจะเป็นระบบซุปเปอร์แตงนะครับผมซึ่งหากผู้ชมเนี่ยเจอสัญลักษณ์นะครับรูปหัวใจนะครับผมที่มีดอลลาร์ไซน์นะครับผมหรือสัญลักษณ์รูปเงินดอลลาร์อยู่เนี่ยข้างใต้คลิปใดคลิปหนึ่งเนี่ยสามารถที่จะคลิกนะครับผมเพื่อโดเนทนะครับผมแทนคำขอบคุณนะฮะเพื่อเป็นการสนับสนุนช่องได้นะครับหรือจะเป็นการโดเนทนะครับผ่านบัญชีธนาคารนะครับผมซึ่งได้ใส่รายละเอียดเอาไว้แล้วนะครับข้างใต้คลิปนี้นะครับผมเอาไว้ที่คำบรรยายใต้คลิปนอกจากนั้นนะครับผมเรายังได้เปิด Line Open Chat นะครับซึ่งชื่อว่า ACS Channel Family นะครับผมก็เลยขอเชิญชาวช่องทุกคนนะครับผมเข้าร่วมห้องแชทได้โดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นนะครับผมเอาไว้พูดคุยแลกเปลี่ยนข่าวสารกันนะครับผมในครอบครัวของเราและผมได้จัดทำสติกเกอร์ลายรุ่น Lovely พี่แฮมนะครับชิปเปอร์นะครับเอาไว้เป็นสติกเกอร์ที่ใช้พูดคุยกันด้วยนะครับจะได้ใช้คุยกันในกลุ่มก็น่ารักดีนะครับผมหรือจะเอาไปใช้คุยกับเพื่อนๆส่วนตัวก็ได้นะครับไม่ติดอะไรเลยนะครับผมตั้งใจทำออกมามากๆนะฮะเพียงชุดละ35 บาทเท่านั้นนะครับผมใช้ได้ตลอดชีพนะครับผมก็หวังว่าทั้งหมดนี้นะครับผมจะเป็นเรื่องราวดีๆที่จะเกิดขึ้นกับช่องของเราและชาวช่องของเราทุกคนนะครับผมเพื่อมุ่งหน้าต่อไปสู่ปี 2023 ปีนี้และก้าวต่อไปด้วยกันอย่างมั่นคงนะครับผมอย่าลืมสนับสนุนกันนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง ATS Channel นะครับกับพบกับอีกครั้งการ reaction นะผมวันนี้กับพี่แฮมนะครับกับการ reaction ซีรีส์เรื่องรับปุยนะครับผม EP ที่11นะครับผมตอนแรกบอกว่าจะไปเกาหลีเนาะแล้วก็ react ไม่ได้เนาะแต่เผอิญว่าเกิดเหตุผิดพลาดนิดหน่อยนะครับผมไปไม่ได้ก็เลยต้องอยู่เมืองไทยไปก่อนนะครับผมแล้วก็เลื่อนตั๋วไปอีก2 เดือนข้างหน้าแทนนะครับผมไม่ได้บินนะครับโอเคก็ถือว่าไม่ได้บินไม่เป็นไรก็ถือว่าได้มา reaction กันนะครับผมตามวันและเวลาที่สมควรนะครับ EP ที่แล้วเนี่ยมีการพูดคุยกันเยอะมากว่าทำไมพี่แฮมถึงไปเข้าข้างแสงใต้ทำไมพี่แฮมถึงไม่เข้าใจพัดเลยจริงๆเข้าใจพัดนะครับผมเข้าใจพัดมากๆนะครับผมแต่ก็เนาะจริงๆอ่ะเรื่องทั้งหมดทั้งมวลไม่เกิดจากพัดหรือเกิดจากเพื่อนในพัดนี่แหละหงุดหงิดมากไอ้เพื่อนคนนั้นน่ะแต่ไม่เป็นไรเข้าใจทุกคนเหมือนกันว่าไม่ทุกคนถึงมองว่าพัดเป็นยังไงแต่ละคนอย่างนี้ว่าแต่ละคนมีมุมมองและการเติบโตจากการเรียนรู้ประสบการณ์ความรักที่แตกต่างกันนะครับผมเพราะฉะนั้นมันบอกไม่ได้หรอกว่าใครถูกหรือใครผิดนะครับผมแต่สุดท้ายอ่ะเวลาเราต้องมาเจอคน2 คนที่มันไม่เหมือนกันที่มันต่างกันนะครับผมเราจะไม่สามารถที่จะเอาตัวเราเป็นมาตรฐานได้หรอกว่าสิ่งนี้คือถูกสิ่งนี้คือผิดเหมือนเรากำลังดูเป็นคนนอกครับว่าคนนี้ถูกคนนี้ผิดแต่ถ้าเราเป็นนั่งเป็นตัวเขาอะในมุมของแต่ละคนมันก็จะมีเรื่องถูกเรื่องผิดเรื่องที่เข้าใจไม่เข้าใจเหมือนกันแหละครับเพราะฉะนั้นแต่ละคนเราไม่รู้ว่าเขาคิดแบบไหนเข้าใจแบบไหนเพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้ระหว่างตัวพัดและตัวแสงใต้ก็คือเขาแค่ไม่เข้าใจจุดประสงค์กันละกันคนนึงหึงเพราะห่วงคนนึงหึงเพราะอยากดูแลคนนึงหึงเพราะต้องการคำตอบแต่อีกคนเข้าใจว่าที่คุณหึงเพราะฉันไม่เคยเห็นคุณเป็นแบบนี้เลยฉันไม่เคยเห็นคุณหน้าตาเป็นแบบนี้เลยคุณไม่เคยโกรธขนาดนี้เลยตกลงคุณเป็นอะไรกันแน่ไม่เข้าใจกันส่วนอีกคนนึงเนี่ยก็เลือกที่จะไม่พูดแทนการที่จะแอคชั่นในการพูดมันก็ทำให้อีกคนนึงรู้สึกว่าฉันไม่โอเคกับสิ่งที่เธอไม่พูดเพราะฉันไม่รู้ว่าเธอต้องการคิดอะไรต่างคนต่างมีรูปแบบสไตล์ที่มันไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นคือมันต้องการจูนให้ติดและคุยกันให้รู้เรื่องครับแต่ที่มันเกิดขึ้นคือตัวละครมันอยู่ในสถานะที่มันคุยกันไม่รู้เรื่องและทุกอย่างก็ดูเหมาะเจาะเป็นเหตุบังเอิญให้มาเจอแบบนั้นทุกอย่างมันเหมือนถูกวางไว้แล้วตามบทละครที่เขาเตรียมมาเพราะฉะนั้นสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือทำให้ตัวของ2 ตัวละครมันไม่ถูกกันและมันต้องเบรกกันไปในฐานะคนกลางที่พวกเราเป็นคนดูเราก็สามารถจะเข้าใจได้ว่าถ้าฉันมีประสบการณ์ความรักแบบนี้ฉันจะเข้าใจตัวคนนี้นะแสงใต้ถ้าฉันมีประสบความรักอีกแบบนึงฉันจะเข้าใจพัดก็ได้คือแต่ละคนแบบไม่เหมือนกันเพราะนี่ก็คุยกับเพื่อนก็ดูเรื่องนี้เพื่อนเป็นคนขี้หึงมากเพื่อนจะเข้าใจพัดมากๆว่าพัดรู้สึกยังไงถามว่าคนเป็นแฟนกันต้องหึงกันไหมหึงกันได้อยู่แล้วครับแต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นคือมันก็มีเลเวลของคนแต่ละคนที่ไม่เหมือนกัน
เพราะฉะนั้นเรื่องนี้มันไม่มีใครถูกใครผิดหรอกมันชอบมากๆที่ทุกคนน่ะมาคอมเมนต์กันข้างใต้นะครับมันทำให้เห็นมุมมองของหลายๆคนมากๆแล้วทำให้ใครคอมเมนต์น่ะเวลาทุกคนมาอ่านหรือใครมาอ่านรู้สึกว่าเอ้ยมันมีคนคิดแบบนี้มันมีคนคิดแบบนี้ที่มันแตกต่างกันโอเคพูดไปไม่อยากให้ยาวมากเดี๋ยวต้องไปรีแคปกันต่อนะที่มันยาวกว่านี้เดี๋ยวเราไปดู EP 11 กันดีกว่าว่าตกลง EP เนี่ยมันจะมีเรื่องอะไรให้เข้าใจผิดกันอีกไหมแล้วตกลงจะได้รักกันสักทีหรือเปล่าแล้วจะเคลียร์ใจกันได้ไหมเดี๋ยวไปดูกันนะครับกับ EP 11 ละปุ๋ยก่อนอื่นเลยขอขอบคุณก่อนทาง Attraction แล้วก็ทาง iQIYI ที่อนุญาตทำ reaction นะครับไปเลยละปุ๋ยฉันตายไปแล้วหยุดคุยกับพี่ก่อนพี่ไม่รู้นะว่ามันเกิดเรื่องบ้าอะไรขึ้นกับการเป็นโฟร์เวทของเรา2 คนน่ะแล้วพี่ก็ไม่ได้สนใจเรื่องนี้ด้วยระหว่างพี่กับมันเนี่ยป้าจะเลือกใครพี่รู้ตรงไหนพี่ถามเลยออกมาแต่คำถามนี้มันอยู่ในหัวพี่ไงพี่ก็รู้ว่าใต้รู้สึกไงกับพี่อ่ะวันนี้โกหกพี่ทำไมใต้ขอโทษพี่เคยเชื่อใจในความสัมพันธ์ของเราบ้างปะก็พูดดิว่าเรื่องพี่อ่ะเป็นแบบไหนว่าใต้ถึงจะรักพี่อ่ะพี่ไม่รู้ต้องทำยังไงด้วยเราเลิกกันเถอะจริงๆสิ่งที่สายใต้พูดตอนที่วันที่ฝนตกอะมันก็คือคำตอบแล้วนะแต่คนเนี่ยอยากได้คำตอบที่ชัดกว่านั้นว่าเลือกมันหรือเลือกพี่เป็นเราก็โกรธนะว่าทำไมถึงคิดว่าถามคำถามนี้มาได้เราถึงต้องเลือกมันก็เราไม่เลือกมันอยู่แล้วเราเลือกพี่ไงถามแบบนี้มาโกรธเหมือนกันนะมันน้อยใจอะจริงๆอารมณ์แบบว่าเอาเราไม่รู้หรอว่าเราเลือกใครมาตั้งแต่แรกแล้วก็อินสำหรับเทอม2นี้นะครับอาจารย์จะให้โจทย์พวกเธออีกครั้งเพราะคราวที่แล้วพวกเธอทำได้อย่างดีมากแต่คราวนี้อาจารย์จะให้พวกเธอจับคู่กันเองหรือว่าใครอยากจะทำเดี่ยวก็ได้อาจารย์ไม่ติดแต่โจทย์ของเรานะฮะมีคีย์เวิร์ดที่ว่าสิ่งที่อยู่ในใจไหนๆพวกเธอก็เรียนฟิล์มกันอยู่แล้วการค้นหาตัวตนเป็นเรื่องที่ท้าทายมากหนังหลายๆเรื่องก็บอกเล่าเรื่องราวความรักเหมือนกันแต่พวกเธอรู้ไหมทำไมเรายังถึงดูไม่เคยเบื่อเลยเพราะหนังแต่ละเรื่องบอกเล่าเรื่องราวความรักแตกต่างกันออกไปความรักก็เป็นการบอกเล่าอย่างหนึ่งที่สามารถสื่อสารไปสู่ผู้ชมได้อย่างง่ายดายเพราะทุกคนรู้จักความรักอาจารย์อยากให้พวกเธอไปค้นหามาให้เจอในสิ่งที่พวกเธออยากบอกเล่ากระเทาะผ่านเปลือกเรื่องราวที่ยิ่งใหญ่เอฟเฟกต์ที่อลังการและกลับมาสู่แก่นแท้ของพวกเธอในสิ่งที่พวกเธออยากจะบอกเล่าเอาล่ะเพราะฉะนั้นจับคู่ได้หัวข้อแล้วไปเสนออาจารย์ที่ห้องไว้เจอกันคลาสหน้าครับทำคนเดียวเลยอาจารย์พูดทีแบบใจมันมาเลยว่ะจริงวิทย์ทำคู่กูต่อปะเอาดิพลักจริงดิวะมึงทิ้งกูอีกแล้วเหรอทิ้งอะไรวะก็คู่ไอเทียนดิกูว่ากูกับไอ้แจ็คอะเข้ามือแล้วอะใช่ไหมว่ารักจริงไงเพื่อนคู่กับไอเทียนอะไรอะยังไงไอเทียนก็คู่ไอ้ลมปะดูงานที่แล้วดิพวกแม่งอะท็อปรุ่นเลยนะเว้ยเฮ้ยโอ้มึงเนี่ยเดี๋ยวคู่มึงเองตรงไม่อยากคู่แม่งละงงว่าที่เพื่อนทุกคนต้องแบบหันมาจับตาดูคู่นี้ฉันงงไม่อยากยุ่งกับแม่งไอเทียนแปลกดีเนาะโรคหูดับนี่มันหายได้ด้วยเหรอได้ใต้คนที่ล่าเริงกลับมาแล้วแท้ๆอ่ะที่ล่างเดิมกลับมาอีกแล้วใต้ลองพักไปคุยกับหมอพัดดูอีกครั้งดีไหม
งไม่ต้องแล้วล่ะครับ การที่พี่พัดเองไม่ได้ต่อต้านมาตลอด1 อาทิตย์แบบเนี้ยต้าว่ามันก็ชัดเจนแล้วอีกอย่างอะต้าไม่อยากรู้สึกเจ็บปวดกับความรักอีกแล้วอะ แต่ว่ายังไงหมอพัดเขาก็เป็นโซเมต พี่โบครับโซเมตอะมันไม่ได้มีอยู่จริงหรอครับ ที่จริงต้าน่าจะปักใจเชื่อตั้งแต่เรื่องของพ่อกับแม่แล้ว อย่างของผลนี่มันทำให้คนเรารู้สึกเหงาขนาดนี้เลยเหรอ น้องเล่นดีอ่ะ เป็นไรคะ ก็มันดันไปเจอกับน้องแสงใต้แถวป้ายรถเมล์อะดิ แต่ก็ไม่ยอมลงไปคุยกับน้องเขานะ ขับรถผ่านไปเฉย ไม่แปลกหรอก แค่จะทักน้องเข้าไปยังไม่กล้าเลย พัด แกได้ไปคุยกับน้องเขายังอะ แค่ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าน้องเขาอยากคุยกับฉันหรือเปล่า ก็มึงดันบอกเลิกน้องเขาไปซะขนาดนั้นอะ แก ฉันถามจริงๆนะ แกยังรักน้องเขาอยู่ไหมอะงั้นแกก็ต้องไปคุยกับน้องเขาให้รู้เรื่องไง ก็อยากจะไปคุย ครั้งล่าสุดก็ ฉันเข้าใจน้องแสงใต้นะ ตอนนั้นน้องเขาอาจจะแบบมีเรื่องให้คิดเยอะแยะอะแล้วแต่ละครั้งที่แกไปคุยอะดีๆซะที่ไหนอะครั้งแรกก็โมโหฟิลขาด ครั้งที่ 2อะก็เมาแอ ถูกต้อง ลองไปคุยดีๆอีกทีเถอะ กูคิดเหมือนดรีมนะ ส่วนตัวกูว่าน้องเขายังรักมึงอยู่อะ เธอเลยตัวดีเธอเลย ทุกรอบเลย รักเธอ อ๋อมึงอะ รอบก่อนก็ที่ผ่าทีนึงแล้ว เรื่องของพวกมึง2 คนอะมันก็ไม่ได้ง่ายตั้งแต่แรกอยู่แล้วปะพวกมึงผ่านอะไรกันมาตั้งเยอะ ครั้งนี้ชิลผ่านไปได้ ขอบใจนะ รอบก่อนก็ทอยไม่เพียงกับเธอ เอาน้องเขากลับมานะ เฮ้ย โอเคเปล่าไอ้เทียน เทียน โอเคเปล่าโคตรแย่เลยว่ะ
กูชอบลมฝนน่ะ กูเคยคิดอยู่แล้วแหละว่ามึงชอบลมฝนน่ะ แต่ไม่คิดว่ามันจะเป็นเรื่องจริง กูขอโทษนะ อย่าขอโทษทำไมมึงยังไม่ได้ทำอะไรเลย แค่ลมมันชอบมึงอะแต่มันไม่ได้ชอบกู กูก็อยากขอโทษมึงอยู่ดีนั่นแหละ เพราะกูเอง ก็มีส่วนที่ทำให้มึงต้องรู้สึกแบบเนี้ย กูรับคำขอโทษเป็นแก้วนี้แล้วกัน ร้อนทำไม แล้วของมึงอะเป็นไงบ้างวะหลังจากตอนนั้นอะ ไม่รู้เหมือนกันว่ะ มีหลายเรื่องมากเลยอะเอาเป็นว่า กูกับพี่พัดเลิกกันละ ของมึงพี่กว่ากูอีกนะทะเลาะกันเหรอ ประมาณนั้นอะเลิกกันมาอาทิตย์หนึ่งแล้ว ไม่เห็นบอกกูเลย มึงเชื่อปะตั้งแต่นั้นน่ะ กูกับพี่พัดก็ไม่ได้ติดต่อกันอีกเลย มึงรู้ปะวันนั้นที่มึงไปสวนสาธารณะกับไอ้ลมฝนอะพี่พัดเขารู้อยู่แล้วนะเว้ยเขาแค่เลือกที่จะเชื่อมึงก่อน ก็เลยมาที่ห้อง เลยได้มาเจอกูเนี่ยพอเขารู้มึงไม่อยู่ที่นี่ เขาก็เลยรีบตัดสินใจไปที่สวนเลย เชี่ยขับเร็วสัตว์ ขอบใจนะที่เล่าให้ฟังอะ กูแค่คิดว่ามึงควรรู้ไว้อะ มึงรู้ไปก็คงไม่มีอะไรดีขึ้นแล้วกูก็แค่ต้องอยู่กับมันให้ได้ อยู่กับความจริงมันมากขึ้นอะ ก็คงต้องเป็นอย่างนั้นละมึง ขอบคุณนะเว้ย ที่มึงคอยอยู่ข้างซ้ายของกูมาตลอดอะ ขอบคุณมึงเหมือนกันนะ ที่อยู่ข้างขวากูมาตลอดอะก็เราเป็นพี่น้องกันนี่ กูกับมึงไม่ได้มีโมเมนต์แบบนี้มานานแล้วนะเว้ย ขอร้องเลยเทียนอย่าให้มันมีบ่อยเลยโมเมนต์แบบเนี้ย ขอร้องมึงร้องเลยพี่ชายเว้ยมึงร้องเต็มที่ ว่าไงลมฝน สวัสดีครับพี่แสงใต้ เรียกพี่มาเนี่ยมีอะไรหรือเปล่า คือ ผมอยากขอโทษพี่แสงใต้ครับ
เป็นเพราะผม ที่ทำให้พี่แสงใต้กับพี่พัดต้องทะเลาะกัน ไม่เป็นไรหรอก พี่ก็ไม่ได้โกรธลมฝนเหมือนกัน เรื่องที่ลมฝนพูดวันนั้นน่ะพี่ได้ยินหมดแล้วนะ จริงๆ พี่ก็มีส่วนอยากขอโทษลมฝนเหมือนกันอะ เรื่องอะไรอะครับพี่ใต้ พี่ใต้ไม่ได้ทำผิดอะไรต่อผมสักหน่อยนะ ก็เรื่องที่พี่ไม่สามารถรับความรู้สึกของลมฝนได้ไง แต่ว่าลมฝนเนี่ยก็ยังเป็นน้องที่น่ารักมากๆของพี่อยู่นะครับ ที่จริงแล้ว ผมก็เพิ่งได้เข้าใจตัวเองเหมือนกันนะครับ หลังจากวันนั้นที่ผม จูบกับพี่ใต้ มันทำให้ผมได้เข้าใจตัวเองว่า ตลอดมา ความรู้สึกที่ผมมีให้พี่ มันไม่ใช่ความรักเลยอะครับ โอ้โหแค่จูบก็รู้เลยเหรอเนี่ย เก่งจังเด็กสมัยนี้ มันเป็นแค่ความประทับใจในตัวพี่ ทั้งเรื่องของนิสัย แล้วก็ที่พี่เคยช่วยชีวิตผมไว้ แล้วมันก็ทำให้ผมได้รู้ว่า จริงๆแล้วความรู้สึกรักของผม มันอยู่ที่ใครกันแน่ เรื่องนั้นนะไม่ต้องบอกพี่หรอก เก็บไปบอกคนคนนั้นเถอะ พี่ชายรู้แล้วรักน้องกูนี่เอง พี่ดีใจนะ ที่ลมฝนเข้าใจเรื่องความรักแบบเนี้ยพี่ว่าก็เหมือนกับการที่ลมฝนได้เติบโตเป็นผู้ใหญ่ขั้นหนึ่งเลยนะ บางคนอาจจะเข้าใจมันช้าเหมือนกับพี่ แต่สุดท้ายแล้วเนี่ย ทุกคนต้องมีจุดที่เรียนรู้และเติบโตแบบความรักแหละ พี่ใต้ขำอะไรเหรอครับ โอ้โหคือขำตัวเองอะพูดไปซะดีเลยเมื่อกี้ แต่เรื่องตัวเองเนี่ยยังเอาไม่รอดเลย งั้น ถ้าไม่มีอะไรแล้ว พี่ขอตัวก่อนนะ ครับ ครับ พี่แสงใต้ครับ ครับ ยังไง ผมก็ขอบคุณพี่มากๆนะครับ ไม่เป็นไร สู้ๆพี่เชียร์อยู่ โอ้โอ้โอ้ยจังหวะนรกอีกแล้ว อะไรกันนักกันหนาโอ้ยอีกคนเขียนบทนี่นะ ตีทีดิคุยกัน15 นาทีไม่เดินเข้ามาพอจังหวะจะจากกันเดินเข้ามา โอ้โห ถ้ามีเรื่องอะไรเนี่ยปรึกษาพี่ได้เลยนะ เรื่องมันอะพี่รู้หมด ได้ครับ ขอบคุณนะครับ เจอกันนะน้อง ได้ครับ แล้วมาทำไมเนี่ยหมอพัดอะเธอนัดกันเหรอทำไมเธอถึงเดินเข้ามาตรงนี้เพื่ออะไรมันงงมากตอบพี่มาว่าเลิกใครน้องเลือกมันใช่ไหม เรื่องลาออกนี่ แกคิดดีจริงๆแล้วใช่ไหม อ
ใช่ป่ะไอ้พัด ถ้ามึงไปอยู่นู่นน่ะ มึงต้องเริ่มต้นใหม่ทั้งหมดเลยนะเว้ย ก็กูอยากเริ่มใหม่นี่ไง คนเดียวเลยอะนะ พัดพวกฉันไม่ได้อยากจะห้ามแกนะเว้ย แต่ฉันอยากแน่ใจว่าที่แกตัดสินใจในครั้งเนี้ย ไม่ได้ใช้อารมณ์ พวกกูเข้าใจมึงนะเว้ยพัด เรื่องของมึงกับแสงใต้อะแต่ว่าการที่มึงใช้อารมณ์ตัดสินใจแบบเนี้ยพวกกูไม่เห็นด้วยว่ะ กูรู้ว่ากูใช้อารมณ์ประกอบด้วย แต่แผนลาออกนี่กูก็วางแผนไว้ตั้งนานแล้วเหมือนกัน บางทีกูก็คิดนะ ว่าถ้ากูกับแสงใต้ไม่ได้เป็นโซลเมตกัน มันก็ไม่เหลืออะไรให้เข้ากันได้อะ ไม่แย่ขนาดนั้นเว้ย มันเข้ากันไม่ได้หรอกมึง Watching it slip away. เข้าใจแกนะ บางเรื่องมันก็ต้องใช้เวลา Clouding the picture frame. เราพวกมึงมากนะ I could try to wipe my mind, but it still wouldn't erase the lives here in my veins. Memories on replay. I'm standing with this white flag in my hand, trying to open up my arms again.โอเคตรงแล้วเชิญค่ะ เชิญค่ะ ได้ ถ่ายรูปก่อนไหม ขอบคุณนะครับ เดี๋ยวเจอกันในงานนะครับ ตามสบายนะครับ ว่าไงอื้อหือแต่งตัวกันหล่อเชียวนะ ธรรมดา วันนี้สองคนนั้นน่ะ นี่กูแต่งมาตีห้าเลยนะตาย เอานะแล้วนี่กินอะไรยังอะใต้ น่ะ ของกินเต็มหมด ตรงนู้นอ่ะจะกินอะไรเดี๋ยวให้จันไปเอาให้ เฮ้ย ก็มึงอยู่ทางนั้นน้องเล็ก แกล้งน้องพี่เหนือ เดี๋ยวพี่สเปล่ามึงอ่ะไม่ต้องยังไม่หิวอะถึงขนาดนึงอ่ะ กูอ่ะเพิ่งมาถึงก่อนมึงได้ไม่นานไอ้สองคนเนี้ยมาช่วยงานแม่งแต่เช้าแล้วคนดีไง ดีละแล้วมึงอ่ะ ไม่ช่วยงานแม่ ก็กูตื่นมาแต่งตัวตั้งแต่ตีห้าแล้วแต่มันไม่ทันมาใต้ ใต้ เมื่อกี้ที่เล่าให้พี่ฟัง องค์เทียนเล่าอะไร พี่ใต้เลิกกับพี่พัดแล้วจริงๆเหรอ เลิกแล้วเหรอจันยังไม่เคยเจอเลยอ่ะ แล้วนี่ทะเลาะอะไรกันนะมันถึงขั้นต้องเลิกเลยเหรอ กูไม่ได้ลงรายละเอียดอ่ะรอมึงมาเล่าเองดีกว่า ประมาณนั้นนะพี่เหนือ อุตส่าห์ได้เป็นแฟนกับโซเมททันทีนะเว้ย จริง พี่เหนือ เรื่องมาถึงขนาดนี้แล้วว่า
ยังใช้ใต้เชื่อเรื่องโซลเมตอยู่อีกเหรอ เอ้าพ่อมานู่นแล้ว นั่นไงมาแล้ว ตัวอย่างของคนที่เป็นโซลเมตกันแล้วเลิกกันด้วยดี เป็นไงบ้าง สบายดีไหม สบายดี วันนี้แวะมา ครับผมสบายดีนะครับ ครับผม สวยตลอดทั้งคู่เลยนะ ขอบคุณครับ ดีกันไม่ได้สักถามจริงเหรอทุกคน เห็นภาพตรงหน้าแล้วอะ หรือว่าจะเป็นดินเนอร์ เดี๋ยวมาทำกันเอง ไม่รู้สึกอะไรบ้างเลยเหรอ พ่อที่มาแสดงความยินดีกับแม่ในงานแต่งใหม่แบบเนี้ย จะชูฝีมือทำเถอะแหมให้พ่อมาทำอาหารใช่ พ่อ สวัสดีครับ สวัสดีครับ พ่อ ว่าไงลูก อู้หลอกกว่าเพื่อนเลยวันเนี้ย ไม่ได้หรอกงานสำคัญของแม่เขาโอ้ยสบายดีกันนะ สวัสดีครับ สบายดีครับพ่อสบายดี แล้ววันนี้พ่อมีความสุขมากเลย เห็นลูกๆมาอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันแบบนี้อะพ่อมีความสุขมากมีอะไรกินไหมอะ พ่อหิวเปล่า เดี๋ยวให้อาจารย์แมวให้ตรงนู้นอ่ะ จะดีอ่ะ ดี ไม่มัน ดีถัดมาลูก อะไรก็ได้ เหมือนเดิม บ่นเหมือนเดิมเลย เหมือนเดิมนี่ เมื่อความรักเดินทางมาถึงจุดมุ่งหมายที่เส้นชัยคือการเริ่มต้นครั้งใหม่ณงานแต่งงานแห่งนี้ค่ะ ที่มีแขกทุกท่านร่วมเป็นสักขีพยาน และก็ไม่เสียเวลาเลยนะคะ ขอเสียงปรบมือให้เจ้าบ่าวเจ้าสาวด้วยค่ะ ขอขอบคุณทุกท่านค่ะ ด้วยความที่งานนี้ไม่มีวิดีโอพรีเซนเตชันนะคะ ก็อยากจะให้คู่บ่าวสาวเนี่ยพูดถึงที่มาที่ไปค่ะ โดยเริ่มจากคุณนุกก่อนนะคะ ก็จริงๆ เรื่องราวของเรามันก็ไม่ค่อยมีอะไร จริงๆ แล้วเราคือคู่รักวัยกลางคนนะครับ ซึ่งเริ่มอย่างเรียบง่ายครับ ก็ได้ทำงานด้วยกัน ได้ปรึกษาหารือเรื่องงาน แต่การที่เราได้ทำงานด้วยกันเนี่ยครับ มันทำให้เราได้เห็นถึงทัศนคติ ความตั้งใจในการทำงาน เราก็เลยเริ่มปรึกษากันในเรื่องที่มากกว่าเรื่องงานนั่นคือเข้าไปสู่เรื่องส่วนตัว หลังจากนั้นเราก็เริ่มไปไหนมาไหนด้วยกันทำให้เห็นถึงรสนิยมที่คล้ายๆกัน ความสัมพันธ์ของเราเนี่ยมันก็พัฒนาขึ้นอย่างรวดเร็ว จนในวันหนึ่งเราก็ได้มาเป็นแฟนกันครับ พอเราได้เป็นแฟนกันเราก็คุยกันว่าเราอยากจะใช้เวลาช่วงที่เหลืออยู่เนี่ยให้มันคุ้มค่าที่สุด ให้มันมีความสุขมากที่สุด เราเลยตกลงที่จะแต่งงานกัน เพื่อที่จะใช้ชีวิตคู่ตลอดไปครับอีกสักนิดนึงถือว่าวันนี้เป็นวันสำคัญที่สุดในชีวิตของผมนะครับ ผมก็อยากจะขอขอบคุณผู้หญิงคนหนึ่งที่สำคัญกับชีวิตผมมากๆนั่นก็คือหยาดฟ้าเป็นคนที่เดินเข้ามาในชีวิตของผมทำให้ผมรู้จักกับคำว่าความสุขจากความรักทำให้ผมรู้สึกมีค่าอยากจะอยู่บนโลกนี้ต่อไปตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปผมขอสัญญากับหยาดและต่อหน้าทุกๆคนว่าหลังจากนี้ผมจะดูแลหยาดให้ดีที่สุดและจะรักหยาดตลอดไป อย่างที่ทุกคนทราบกันดีนะคะว่าดิฉัน เคยแต่งงานมีครอบครัว มีลูกมาก่อน แล้ววันนี้
ลูกๆและสามีเก่าของฉัน ก็มาร่วมแสดงความยินดีกับเรา2 คนด้วย ถึงแม้วันนี้ จะเป็นวันเริ่มต้นเส้นทางใหม่ แต่พวกเขาทั้งหมด คือคนที่ฉันรัก และจะเป็นเช่นนั้นตลอดไป อย่างมากเลยนะคะลำดับต่อไปค่ะ จะให้เจ้าบ่าว จัน และเจ้าสาวนะคะ ใต้ปวดหัว ขอเข้าบ้านนะ ทุกท่านนะคะ เอาดี ห้องไม่ได้ล็อกอ่ะ แล้วดูแล้วเดินออกไปในวันที่งานของแม่แล้วแม่จะรู้สึกยังไงอ่ะเฮ้ยตายนี่เป็นวันมงคลน่ะแล้วเธอเดินออกในจังหวะแบบนี้ หยาดคือผมคิดว่าคุณกับคุณวรุณควรจะลองคุยกับแสงใต้สักนิดไหม แต่ ไม่ต้องเป็นห่วงงานเนี่ย เดี๋ยวทางเนี้ยผมดูแลเอง ตอนนี้ผมคิดว่าสิ่งที่สำคัญที่สุด ก็คือการได้คุยกับแสงใต้ สร้างความเข้าใจกับแสงใต้ เราไม่ควรปล่อยมันไว้อย่างนี้ ถูกต้อง เพราะว่า เป็นคนดี แสงใต้ก็มีแต่จะทุกข์ใจขึ้นทุกวัน ถ้าแสงใต้มีความสุข เราเองก็จะมีความสุขไปด้วย และตอนนี้แสงใต้เองก็เหมือนลูกของผมแล้วนะ โอ้ยเป็นแบบแฟนใหม่ที่ดีจริงๆนะคือเป็นหน้าที่ของพ่อแม่ที่ต้องไปเคลียร์ความเข้าใจของลูกนะ ตอนนี้แสงใต้คือคนเดียวที่สับสนอยู่เพราะตัวเองเป็นคนที่โลกหูดับเหมือนกันไงพี่น้องคนอื่นไม่รู้สึกอะไรกับไม่ได้อินกับความเป็นโซลเมท ทำไมทุกคนชอบทำเหมือนกับว่า มันไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยอ่ะใต้รู้นะ ว่าพ่อยังรักแม่อยู่อ่ะ พ่อจะโกหกตัวเองทำไม ใต้พ่อเข้าไปได้ไหม ครับ ปวดหัวเป็นไงบ้างลูก ดีขึ้นไหม พ่อก็น่าจะรู้ว่าใต้ไม่ได้ปวดหัวจริงอะ งั้นใต้มีอะไรจะพูดกับพ่อหรือกับแม่ไหม ไม่มีครับ ลูก พ่อกับแม่ ขอโทษนะ คือที่ผ่านมาเนี่ย พ่อกับแม่ เราคุยกันว่าจะไม่เอาปัญหาของเราทั้ง2 คนเนี่ย มาบอกให้ลูกๆรู้ แค่ตอนนั้นมันเป็นความคิดแบบง่ายๆอะว่าการที่ลูกไม่รู้อะไรเลยเนี่ย มันน่าจะส่งผลที่ดีกว่า พ่อกับแม่อยากให้ลูกเติบโตมาแบบ โดยไม่ต้องเจอปัญหาที่พ่อกับแม่ทำไว้แบบนี้ลูก โดยเฉพาะลูก ที่เป็นโรคหูดับเหมือนกัน คือใต้จำได้ไหมที่พ่อเคยบอกกับใต้ว่า พ่อรักแม่มาก พ่อไม่เคยโกหกตัวเองหรือว่าโกหกลูกเลยสักครั้งหนึ่งเลยนะ ไม่เคยเลย และพ่อเนี่ยก็ยังเชื่อเลย เชื่อแบบมากๆเลยว่า แม่ก็ยังรักพ่อเหมือนกัน ใช่ไหม แล้วทำไมพ่อกับแม่ต้องเลิกกันนะครับ ได้ชีวิตคู่อะลูก มันไม่ได้มีแค่ความรักอย่างเดียว มันมีองค์ประกอบอื่นอีก เยอะ เยอะมากลูก พ
าพแทน แม่ยังไม่ลืมใช่ไหมที่เรานัดไปเที่ยวต่างจังหวัดกันพรุ่งนี้ พ่อ แม่ขอโทษนะพรุ่งนี้แม่มีพิชชิ่งงานกับลูกค้า แม่ไปไม่ได้ อีกแล้วเนาะ แต่ว่าแม่สัญญานะ เดี๋ยวเมษาเนี่ยแม่จะเคลียร์งานให้หมดเลย แล้วเราก็จะได้ไปเที่ยวกันพร้อมหน้าพร้อมตาครอบครัวไงนะ ครั้งที่แล้วแม่ก็สัญญาแบบเนี้ยพ่อก็บอกลูกๆบอกลูกๆก็ดีใจแล้วก็เตรียมตัวที่จะไปเที่ยวแบบพร้อมหน้าพร้อมตากันทั้งครอบครัว แต่ว่างานเนี้ยมันสำคัญกับแม่จริงนะแม่ทิ้งไปไม่ได้อะพ่อเอางี้นะพ่อคราวเนี้ยพ่อไปกับลูกๆก่อนนะ แม่เคยถามตัวเองบ้างไหมว่า แม่ให้เวลากับครอบครัวล่าสุดเมื่อไหร่อ่ะ พ่ออย่ามาหาเรื่องกันได้ปะ พ่อไม่ได้หาเรื่อง พ่อถามจริงๆ คือแม่บ้างานมากอ่ะ แม่บ้างานจนลืมความเป็นครอบครัวลืมพวกเราไปกันหมดเลยอ่ะ พ่ออย่ามาพูดแบบนี้นะแล้วที่แม่ทำทั้งหมดเนี่ย มันก็เพื่อครอบครัวเราไม่ใช่เหรอ แม่ถ้าเกิดทำเพื่อครอบครัวแม่ก็ต้องอยู่กับครอบครัวดิ นี่พ่อต้องการอะไร พ่อไม่ได้ต้องการอะไร พ่อต้องการแค่ให้ครอบครัวเรามีความสุขที่สุด แล้วครอบครัวเราเนี่ย มันไม่ต้องใช้เงินหรือยังไง แล้วที่มีอยู่เนี่ย มันยังไม่มากพอเหรอ ไม่พอ พ่อหยุดคิดอะไรตื้นๆแบบนี้ได้ไหมที่แม่ทำทั้งหมดทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยนะ ก็เพื่อวางรากฐานให้กับลูกๆของเรา ลูกเราต้องโตขึ้นไม่ใช่เหรอ ต้องเรียนอะไร ต้องใช้เงินเท่าไหร่แล้วต้องใช้ชีวิตแบบไหน พ่อเคยคิดบ้างไหมนอกจากคิดแต่เรื่องเที่ยวอ่ะ นี่ไง แล้วอย่างนี้เมื่อไหร่ ครอบครัวเราถึงจะมีความสุขจริงๆอ่ะเมื่อไหร่ ไม่รู้แม่ไม่รู้พ่อหยุดถามคำถามกดดันแม่แบบนี้สักทีได้ไหม นี่พ่อกำลังกดดันแม่อยู่เหรอ มากแม่เหนื่อยอ่ะแม่เหนื่อยที่ต้องมาแบ่งเวลาทั้งที่จริงๆแล้วมันไม่ได้จำเป็นขนาดนั้น ไม่จำเป็นอ่ะ มันเป็นคำพูดที่เห็นแก่ตัวมากเลยแม่ เขามีแต่พ่อนั่นแหละ ที่ต้องการทุกสิ่งทุกอย่างจากแม่ แม่ไม่เห็นว่าลูกเนี่ยจะอยากได้อะไรแบบที่พ่อต้องการสักหน่อย ก็แม่ไม่เคยรู้ไง แม่ไม่เคยมีเวลา แม่ไม่เคยใส่ใจไง แม่ให้เวลากับลูกเฉพาะตอนที่กินข้าวตอนเย็น แม่ไม่เคยถามไงว่าลูกรู้สึกยังไง เป็นยังไงบ้างลูก แม่อยากจะรู้แค่ว่า ลูกจะเรียนต่ออย่างแค่นั้นน่ะ แค่นั้น พ่อ เราแยกกันอยู่ไหมแม่รู้ว่าพ่อต้องการอะไร วันนี้เราทะเลาะกันเราเคลียร์กันจบพรุ่งนี้มะรืนนี้ มันก็ต้องกลับมาเรื่องเดิมๆซ้ำๆแบบเนี้ยแล้วแม่ก็รู้ตัว แม่รู้ตัวว่าแม่ให้สิ่งที่พ่อต้องการไม่ได้ พ่อเข้าใจแล้วแม่ ได้ลูกฟังพ่อนะ ตอนนั้นพ่อกับแม่เนี่ย ไม่ได้เลิกกันจริงๆนะลูก ตลอดระยะเวลา1 ปีตั้งแต่วันนั้นเนี่ย พ่อกับแม่พยายามพูดคุย แล้วก็ปรับเปลี่ยนทุกอย่าง เพื่อให้มันเดินหน้าต่อไปได้ แต่สุดท้ายแล้วเนี่ย มันก็ไม่ได้ มันไม่ได้ มาถึงวันนี้เนี่ยลูก ถือว่าพ่อกับแม่เนี่ย จะมีเส้นทางคนละเส้นทางกันแล้ว แต่เป้าหมายเนี่ย ก็ยังเหมือนกัน
คือทำเพื่อลูก อยากให้ลูกมีความสุข พ่อกับแม่เนี่ย มานั่งไตร่ตรองแล้วก็คิดกันอย่างถี่ถ้วนแล้ว ว่าถ้ายังรั้งกันอยู่แบบเนี้ยมันก็คงยังไปต่อกันไม่ได้อะและพ่อกับแม่เนี่ย ก็กลับมาคุยกันอีกหลายครั้งมาก จนพ่อเองเนี่ย เป็นคนบอกแม่เองว่า ให้เราหย่ากัน แม่ขอโทษนะลูก ที่แม่สร้างแผลให้กับลูก โดยที่แม่เองก็ไม่รู้ตัว ลูกทุกคนมาอยู่ด้วยกันหมดแล้ว แต่แม่อยากบอกให้ลูกรู้ไว้นะ ว่าถึงแม้เราสองคน จะเลิกกันไปแล้วอะแต่เราทั้งคู่ ก็ยังรัก แล้วก็ยังห่วงใยกันมากๆเพียงแต่ความรักของเรามันแค่เปลี่ยนสถานะไปก็เท่านั้น การเลิกลาของพ่อกับแม่ มันไม่ได้ทำให้การเป็นโซลเมทของเราเปลี่ยนแปลงไป เราทั้งคู่ยังเป็นโซลเมทกันไปจนวันตาย ลูกรู้ไหม ทุกครั้งที่ฝนตก พ่อกับแม่ยังคุยกันเสมอ ยังถามไถ่ซึ่งกันและกัน ยังพูดคุยกันถึงเรื่องลูกๆทุกคนพ่อว่าเราสองคนตัดสินใจถูกแล้วใช่ไหม แม่ พ่อเชื่อว่ามันน่าจะดีกว่า ที่เราเป็นกันมาก่อนหน้านี้แม่ แล้วลูกๆเป็นไงบ้าง ที่น่าเป็นห่วงอ่ะก็เห็นจะมีแต่แสงใต้นี่แหละ ร้องไห้หุบตัวอยู่แต่ในห้องไม่ยอมออกมาเลยอ่ะพ่อว่าแม่ควรจะพูดอะไรกับแสงใต้หน่อยไหม เพราะว่าเรา ยังไม่ต้องพูดอะไรดีกว่าเนอะพูดอะไรไปในตอนนี้ลูกก็คงจะไม่เข้าใจอ่ะ เราก็ทำอย่างที่เราคุยกันไว้ เราจะเลี้ยงลูกให้เติบโตมาอย่างดีที่สุด สู้ๆนะแม่นะ พ่อก็เหมือนกันนะ เป็นเหตุให้พ่อต้องบินไปเมืองนอกบ่อยๆเนี่ยเพราะว่าต้องการให้เจอฝน คุณแสงเทียนกับแสงใต้อยู่กับคุณใช่ไหม ลูกเรามันก็โตกันหมดแล้วนะแม่เนาะแต่ทำไมมันยังเล่นกันแบบเด็กๆอยู่เลยอ่ะ แสงใต้ไม่ค่อยกลับบ้านเลยอ่ะ เป็นยังไงบ้าง แสงใต้ก็ดูล่าเริงดีนะพ่อว่าแม่ไม่ต้องเป็นห่วงมันมากหรอกนะ ฉันว่าฉันจะหาคอนโดให้แสงเทียนนะ ให้อยู่ใกล้ๆกับมหาลัย แล้วก็อยู่ใกล้กับที่ทำงานของแสงใต้ด้วย เขาสองคนจะได้เจอกันบ่อยๆ เราสองคนจะได้ช่วยกันดูแล ก็ดีนะแม่ ฝากด้วยนะ แล้วแม่ก็ดูแลตัวเองดีๆด้วยนะแม่นะ คุณก็ดูแลตัวเองด้วยนะ สิ่งที่แม่อยากจะบอกลูกก็คือ ความรักมันเป็นเรื่องของคนสองคน ไม่ใช่เรื่องโชคชะตา การที่ครั้งหนึ่ง
พ่อกับแม่ได้มาเป็นคู่กัน มันก็เป็นเรื่องที่วิเศษที่สุดในชีวิตของพ่อกับแม่ แล้วมันก็เกิดสิ่งมหัศจรรย์แล้วก็ยิ่งใหญ่มากๆเพราะพ่อกับแม่มีลูกๆทุกคน ลูกๆ คือตอนนี้เนี่ยพ่อกับแม่เนี่ยได้เรียนรู้แล้วนะในการใช้ชีวิตคู่อยู่ร่วมกันมา และพ่อก็คิดว่าเวลาเนี่ยมันเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมที่สุดแล้วสำหรับพวกเราทุกๆคนนะการที่อนุเข้ามาในชีวิตแม่เนี่ยนะพ่ออยากให้ลูกๆรู้นะว่าพ่อเนี่ยดีใจมากนะที่แม่มีคนใหม่เข้ามาดูแลแม่เนาะและเชื่อไหมต่อให้ย้อนเวลากลับไปได้ยังไงเนี่ยพ่อก็ยังเป็นพ่อแบบนี้พ่อเปลี่ยนแปลงตัวเองไม่ได้ลูกแม่พ่ออยากให้แม่มีความสุขเนี่ยคือความรักที่พ่อมีให้กับแม่ การเป็นโซลเมตอะมันไม่สำคัญเท่ากับการที่เราทำตามที่เราเชื่อ หรือตามใจที่เราต้องการได้พ่อแม่ได้ขอโทษนะครับ พ่อกับแม่ไม่เคยโกรธลูกเลย จริงๆแล้วเนี่ยพ่อกับแม่น่าจะพูดทำความเข้าใจกับลูกๆอ่ะเพราะว่ามันน่าจะดีกว่านี้ด้วยซ้ำ เราทั้งหมดมาเริ่มต้นกันใหม่นะ ได้ขออะไรอย่างได้ไหมครับ ได้สิลูก ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นพวกเราอย่าทิ้งกันนะ ได้สิลูก รักกันนะ เลิศเหลือเกิน ลุงนุ้มาจอยด้วยกันไหมครับ ได้พ่อรู้แล้วนะว่าลูกเลิกกับพัดแล้วอะแต่มีสิ่งหนึ่งนะ ที่พ่ออยากจะบอกกับใต้ไว้อะเมื่อไหร่ที่ใต้เจอความรักดีๆแล้วเนี่ย รู้ใช่ไหมว่าเราจะต้องดูแลมันยังไงหึ แต่พี่ก็อยากให้ใต้รู้ด้วยว่าใต้คือคนที่พี่รักมากที่สุด ใต้ดีใจนะครับ ที่พี่พัดอยู่กับทางใต้นะตอนนี้ใต้ว่าแค่นั้นก็พอแล้วแหละ ขอบคุณครับพ่อ ขอกอดอีกทีหนึ่ง
อันนี้ผลงานไฟนอลที่ผมอยากเอามาปรึกษาพี่ปิงปองครับ อันนี้คือมึงจะเล่าอะไร สิ่งที่อยู่ในใจครับ พัดลาออกไป2 อาทิตย์แล้วค่ะใต้จะไปไหน ใต้จะไปหาพี่พัดครับ แต่ไม่รู้ว่าคลินิกมันอยู่ที่ไหนนะ แต่ไม่ว่ายังไงอะใต้ก็ต้องหาพี่พัดให้เจอ EP นี้นะฮะไม่ได้พูดถึงความรักของตัวแสงใต้หรือพัดเลยก็พูดถึงเรื่องของครอบครัวเป็นหลักนะฮะว่าพื้นฐานของความรักจริงๆแล้วเนี่ยมันทำให้ตัวของแสงใต้ได้เข้าใจมุมมองความรักมากขึ้นแล้วว่ามันเป็นมุมมองของคนดูด้วยแหละครับผมไม่ใช่แค่คนดูเข้าใจความรักมากขึ้นว่าบางครั้งความเป็นโซลเมตมันแค่เป็นโชคชะตาอะไรบางอย่างทำให้รู้สึกว่าเราเป็นคู่กันแต่การที่คนเรามันจะคู่กันได้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นรูปแบบไหนก็ตามเนี่ยการที่คนเราจะเป็นแฟนกันหรือเป็นคู่กันได้หรือประคองความสัมพันธ์ไปต่อกันได้มันเป็นเรื่องของคน2 คนนะครับผมในการที่จะคุยกันสื่อสารกันและเข้าใจกันนั้นต่อให้คุณเป็นโซลเมตเหมือนที่พี่เคยพูดไป EP ก่อนๆแล้วว่าต่อให้คุณเป็นโซลเมตแต่ถ้าสมมติอีกคนนึงเป็นแบบอิเละเขะขะมากๆแต่อีกคนนึงการงานดีมากมันก็คู่กันไม่ได้หรอกครับถ้า2 คนมาไลฟ์สไตล์ต่างกันความคิดไม่เหมือนกันอะไรต่างๆไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือคน2 คนน่ะมันต้องรักกันก่อนมันต้องเข้าใจกันก่อนคำว่าโซลเมตมันผูกเอาไว้เท่านั้นเองว่าเราต้องเป็นคู่กันนะมันคล้ายๆกันหรือไหมฮะมันคล้ายๆกับการที่ว่าบางครั้งอ่ะเราเป็นพ่อเป็นแม่คนเราเป็นครอบครัวแล้วเราก็มีลูกแต่บางทีพ่อแม่ไม่รักกันเลยไม่รักกันแล้วหมดรักกันแล้วแต่ยังยื้อกันอยู่อยากอยู่ด้วยกันเพราะว่าอะไรทำเพื่อลูกสิ่งนี้มันเกิดขึ้นอะไรคำว่าโซลเมตคำนั้นเนี่ยก็เหมือนกับลูกของเราอะครับผมที่เรารู้สึกว่าเราอยู่เพราะว่าเรามีคำว่าโซลเมตอยู่ยังอยู่กับพวกเรา2 คนกับเราอยู่เพราะเรายังมีคำว่าลูกอยู่เราเลยยอมที่จะอยู่ด้วยกันสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือเราไม่ได้รักกันเลยแต่เราอยู่เพื่อใครคนใดคนหนึ่งมันเหมือนเราทำเพื่อความรักหรือทำเพื่อสิ่งอื่นแต่ไม่ได้ทำเพื่อตัวเราเองถามว่าเป็นแบบนั้นได้ไหมก็เป็นไปได้นะครับผมถ้าเรารู้สึกว่าเรารักคนนั้นมากกว่าเรารักลูกเรามากกว่าที่เป็นตัวเรารักในสิ่งที่เราอยากจะให้ลูกเป็นมากกว่าที่เป็นตัวเราแต่พอเราอยู่กันไปเรื่อยๆในอีกสถานะหนึ่งเราจะเข้าใจว่าในระหว่างที่เราไม่รักกันน่ะระหว่างที่เราต่างรักตัวเองเข้ามาเราต่างไปอยู่แยกย้ายกันอยู่ไปอยู่กับตัวเองอ่ะเราก็ยังสามารถจะรักลูกเราได้เหมือนกันได้หรือเปล่ามันก็มีคำถามนี้เกิดขึ้นมาสิ่งที่เกิดขึ้นกับพ่อแม่ของตัวแสงใต้เนี่ยก็คือว่าเขาได้คุยกันแล้วเขาพยายามจะปรับความเข้าใจกันแล้วแม้มันจะไม่เข้ากันต่างๆนานาแต่สุดท้ายเนี่ยเขายื้อความสัมพันธ์ไปด้วย1คือเป็นโซลเมตกัน2คือเขามีลูกทั้ง4 คนเนี่ยเขาต้องยื้อด้วย2 สิ่งเนี่ยยึดเอาไว้เป็นหลักแล้วเขาก็พยายามจะปรับทุกอย่างเข้าหากันแต่สุดท้ายพอถึงวันนึงเขาเข้าใจว่าสิ่งที่เราปรับกันมันปรับกันต่อไปไม่ได้แล้วเพราะต่างคนก็ต่างเป็นตัวเองอย่างเต็มที่ฉันก็ไม่สามารถจะเปลี่ยนสิ่งนี้ให้เธอได้เธอก็ไม่สามารถจะเปลี่ยนสิ่งนี้ให้ฉันได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นสิ่งที่มันเกิดขึ้นแบบเนี้ยมันกลายเป็นว่าถ้ามันยังอยู่กันต่อไปในความสัมพันธ์เนี่ยมันก็จะเป็นปัญหาเดิมๆซ้ำๆงั้นแทนที่เราจะเก็บปัญหานี้ไว้อะสู้เราปล่อยปัญหานี้ไปแล้วเราแยกทางกันดีกว่าไหมแต่เรายังทำหน้าที่ของคนเป็นพ่อเป็นแม่ได้นะเรายังทำหน้าที่ของคนที่เป็นคนรักกันได้นะเรายังห่วงหาอะไรอาทรกันอยู่ได้นะเรายังคิดถึงกันอยู่ได้นะเพราะความรักที่มันให้กันเรารู้ว่าความรักมันคืออะไรเรารู้ว่าความรักมันคือความสัมพันธ์ของคน2 คนแต่มันไม่จำเป็นหนิว่าความรักทุกรูปแบบมันต้องอยู่ด้วยกันมันไม่จำเป็นหนิความรักทุกรูปแบบมันต้องอยู่กันไปแบบตลอดแบบโหเดินคู่กันไปตลอดมันไม่ใช่เพราะความรักมีหลายรูปแบบมากๆความรักของพ่อกับแม่พูดเปรียบเทียบง่ายๆเราสมมติเรามีความรักของใครสักคนหนึ่งหรือความรักกับพี่น้องก็ตามบางครั้งพี่อยู่ประเทศหนึ่งเราอยู่ประเทศหนึ่งเรายังรู้ว่าเรารักกันไหมเราก็ยังรู้ว่าเรารักกันอยู่เรามีความผูกพันกันอยู่ในแบบพี่น้องเนาะนั้นความรักมันไม่ได้หายไปไหนเลยแต่มันแค่เปลี่ยนรูปแบบไปอีกรูปแบบนึงเท่านั้นเองนั้นสิ่งที่เราทำคือเรายังรักกันอยู่นั้นจบแล้วความรัก2คือแล้วแยกกันจะทำเพื่อลูกได้ไหมก็ยังทำได้นี่เรายังดูแลลูกได้ยังให้เงินเขาได้ยังให้ความสุขพวกเขาได้เนี่ยเขาก็ทำได้งั้นสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือถ้าหน้าที่ทุกอย่างมันยังอยู่ครบแล้วมันทำได้ดีมันก็ควรไหมที่จะทำเพื่อตัวเองบ้างในการที่จะแยกออกจากกันหรือเลิกกันนี่คือสิ่งที่พ่อแม่คิดนะฮะแต่ผลที่มันตามมาคือไม่ใช่ลูกๆไม่เข้าใจลูกๆมีคนไม่มีใครเข้าใจเลยทั้ง4 คนไม่มีใครเข้าใจเลยแต่คนที่ดูจะเข้าใจยากสุดคือแสงใต้เพราะอะไรเพราะแสงใต้มีความอินกับพ่อแม่สูงพิเศษเนื่องจากเขาเป็นหูดับเหมือนกันเขาเป็นโซลเมตเหมือนกันเขามีโซลเมตของเขาเหมือนกันเพราะฉะนั้นเขาจะอินกับความรักของพ่อแม่เป็นพิเศษแล้วเขารู้สึกว่าเขาไม่เชื่อในความรักเลยเพราะขนาดพ่อแม่ยังเลิกกันได้แต่ขณะที่3 คนเนี่ยเขาไม่ได้อินกับสิ่งนี้เพราะฉะนั้นเขาจะอินกับแค่เรื่องแค่พ่อแม่เลิกกันเพราะฉะนั้นเขาเลยจะไม่มีโหมดของความแบบเศร้าเสียใจหรือความผิดหวังเท่ากับแสงใต้เป็นสิ่งที่พ่อแม่คิดผิดคือพ่อแม่ไม่เลือกที่จะคุยกับลูกด้วยเหตุผลก่อนแต่เลือกที่จะทำทุกอย่างให้มันประคองกันไปให้มันดีกว่านี้แยกกันแต่อยากจะให้คีป
ให้ลูกมีความสุขเพราะถ้าเล่าไปลูกอาจจะไม่มีความสุขก็ได้แต่สุดท้ายพอเวลาผ่านเลยไปมันถึงรู้ว่าทำวิธีที่เราเลือกกันน่ะมันผิดมันไม่ถูกเพราะลูกๆก็ยังไม่มีความสุขอยู่ดีการได้มาคุยกันแบบนี้คือการเปิดอกคุยแล้วทำให้ลูกๆเข้าใจและมีความสุขมากขึ้นกว่าเดิมด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ยโดยเฉพาะแสงใต้นะครับเพราะว่าแสงใต้เขาไม่เข้าใจหรอกว่าอ้าวในเมื่อคนเป็นโซลเมทอย่างเลิกกันได้เลยแล้วทำไมเราคนเป็นโซลเมทอย่างเราก็เลิกกันได้เหมือนกันเห็นไหมความรักไม่เห็นแน่นอนเลยยิ่งหมดศรัทธาในความรักเขาอีกยิ่งหมดศรัทธาในโซลเมทเขาอีกก็ยิ่งรู้สึกว่ากับพัดมันคงไม่สามารถจะประสานรอยร้าวเข้ากันได้แล้วแต่เขาลืมไปว่าพอเขาเข้าใจสิ่งที่พ่อแม่พูดเขาถึงเข้าใจว่าการเป็นโซลเมทกันก็ไม่ใช่ว่าจะรักกันไปตลอดนี่แต่การที่คนจะรักกัน2คนมันคือการที่เรา2คนปรับตัวเข้าหากันได้เราเข้าใจกันได้เพราะฉะนั้นการที่พ่อแม่เขาเลิกกันมันคือความไม่เข้ากันของ2คนแต่พลังของความเป็นโซลเมทยังอยู่เขายังสามารถติดต่อกันได้ผ่านฝนเวลาฝนตกเนาะยังคุยกันได้ยังถามไถ่กันได้มันก็ยังไม่ลืมความเป็นโซลเมทในตัวเขาไปเลยตลอดชีวิตนะครับว่าเขายังมีโซลเมทใครคนใดคนหนึ่งอยู่เพราะฉะนั้นโซลเมทมันคือจิตวิญญาณที่ผูกพันกันนะฮะแต่มันไม่ใช่ว่าจิตวิญญาณนั้นจะมาคู่กันถ้าใครรู้จักอีกคำหนึ่งคือเรียกว่าคำว่าทวินเฟลมส์นะครับทวินเฟลมส์คือจิตวิญญาณ2ดวงที่มันแยกออกจากกันตอนที่เกิดมาดวงนึงมาเกิดเป็นคนหนึ่งดวงนึงอีกครึ่งนึงมาเกิดเป็นอีกคนหนึ่ง2คนนี้ผูกพันกันมากเหมือนเป็นฝาแฝดทางจิตวิญญาณแล้วอาจจะดึงดูดเข้าหากันก็ได้เพราะฉะนั้นจะเป็นโซลเมทหรือจะเป็นทวินเฟลมส์อะไรก็ตามครับผมมันไม่จำเป็นนี่ครับว่าเราต้องคู่กันบางคนอาจจะมีโซลเมทอีกคนนึงตามโชคชะตานี้ก็ดูหมอด้วยเนาะบางทีเราจะมีโซลเมทของเราเองมีทวินเฟรมของเราเองซึ่งบางครั้งในชาตินี้ในภพนี้เราอาจจะไม่ได้คู่กันก็ได้เราอาจจะอยู่คนละที่กันก็ได้แต่เรารู้ลึกๆว่ามันมีคนนั้นอยู่แล้วมันคล้ายๆกันนะครับการเป็นโซลเมทกันไม่จำเป็นต้องอยู่คู่กันก็ได้แต่คนที่อยู่คู่กันได้มันคือคนที่ปรับตัวเข้าหากันแล้วมีความรักให้กันแล้วพร้อมที่จะดำเนินความรักและใช้ชีวิตไปด้วยกันอันนั้นต่างหากที่เรียกว่าคู่กันนะครับผมเพราะฉะนั้นสิ่งที่มันเกิดขึ้นตอนนี้ทำให้พ่อได้เตือนแสงใต้ไปเรียบร้อยแล้วว่าถ้าลูกได้เจอคนดีลูกควรจะเก็บเขาไว้นะลูกควรจะคีปความสัมพันธ์นั้นไว้นะลูกอย่าไปมองถึงเรื่องความเป็นโซลเมทไม่โซลเมทเราไม่ถูกจะเป็นโซลเมทหรือเปล่าถูกความสามารถนี้จะหายไปหรือเปล่าพอความสามารถนี้มันหายไปคือเราไม่ได้เป็นโซลเมทกันแล้วหรือเปล่ามันเลยเหมือนไม่มีเยื่อใยกันแล้วหรือเปล่ามันไม่ใช่เพราะสิ่งที่เป็นความเยื่อใยของลูกทั้ง2คนกับตัวลูกทั้ง2คนคือการที่เขารู้กันและกันว่าแต่ละคนน่ะต้องการอะไรพัดยังต้องการแสงใต้อยู่แสงใต้ลึกๆก็ต้องการพัดอยู่เพราะฉะนั้นสิ่งที่มันต้องการคือการที่เข้ามาคุยกันเข้ามาเคลียร์กันเข้ามาเคลียร์ใจหรือเคลียร์ความรู้สึกกันไม่ใช่หลบหน้ากันและอย่างหนึ่งคือนึกถึงโมเมนต์ที่ดีสิโมเมนต์ที่รู้สึกว่าเราก็ต้องการมีเขาสักคนเป็นคนหนึ่งในชีวิตที่จะเดินต่อไปด้วยกันอยู่แล้วเพราะฉะนั้นพอนี้โซแสงใต้คิดได้นะแสงใต้จะรู้ทันทีว่าเขาสามารถที่จะเข้ากับพี่พัดได้ดีนะและพี่พัดก็เป็นคนดีมากๆแล้วพี่พัดก็เป็นคนหนึ่งที่ตัวเขาเองจะสามารถที่จะเชื่อใจแล้วอยู่ไปได้ตลอดเป็นคู่กันได้ไปอีกแสนนานเพราะฉะนั้นเขาต้องกลับไปเข้าใจความรู้สึกตรงนี้แล้วเขารู้แล้วเนี่ยเขาก็จะกลับไปหาพัดแล้วรู้ว่าต้องกลับไปทำยังไงไปพูดอะไรกับพัดขณะเดียวกันพัดเองเนี่ยจริงๆพัดเป็นคนที่ใช้อารมณ์emotional ในการดำเนินชีวิตเยอะพอสมควรนะแล้วก็เข้าใจเพื่อนในพีนี้มากเลยว่าครั้งแรกที่คุณไปคุณโกรธกริ้วจนคนหูตกใจคุณแบบเป็นคนบ้าคนคลั่งครั้งที่2คุณไปด้วยความเมามันไม่ทันที่จะคุยกันรู้เรื่องเลยด้วยอารมณ์แบบนั้นโลภโกรธหลงแบบแล้วมันมาด้วยอารมณ์ที่มันขุ่นมัวมากๆมันไม่ทันจะเคลียร์กันได้ครับมันต้องมาเวลาคนจะเคลียร์กันมันต้องมาเคลียร์กันด้วยอารมณ์ที่มีสติและสบายใจเนาะซึ่งพัดจะไม่เคยมีโมเมนต์นั้นในการคุยกับแสงใต้เลยแต่ก็งงบ่นใน EP นี้มากอยู่ดีพัดจะถือดอกไม้มาเพื่อแล้วมาเจอลมฝนยืนอยู่กับแสงใต้โอ้โหอยากจะตีมากใครเขียนบทแบบนี้นะครับผมแบบบทไม่มีที่มาที่ไปมากนัดกันก็ไม่ใช่ถือดอกไม้มาให้อีกแล้วทำดอกไม้ร่วงฉันงงคือไอ้ตรงเนี้ยเรื่องอาจจะเล่าไม่ครบนะไม่เล่าละเอียดนะเขาอาจจะมีการนัดแนะอะไรก่อนก็ได้แต่ไม่ได้เล่าไงอย่างเงี้ยดูแล้วทำให้ตัวละครมันยิ่งแบบพอเจอแบบนี้ปุ๊บอยู่ดีก็ตัดไปโหสูญเสียใจโหอยากจะไปเปิดคลินิกใหม่แล้วไม่อยากจะอยู่ตรงนี้แล้วคือแบบเฮ้ยเหมือนบทมันเขียนแบบตั้งใจเขียนไปนิดนึงมันไม่ค่อยมีที่มาที่ไปเท่าไหร่นะตรงนี้อันนี้จะว่าตรงนี้นิดนึงแต่แค่รู้สึกคือโอเคพอเพลินว่าพัดมาเห็นแล้วกันแล้วเข้าใจผิดอีกจังหวะนรกมากนะครับก็เลยกลายว่าใช้อารมณ์รู้สึกว่าฉันจะอยู่ต่อไปไม่ได้แล้วฉันต้องไปต่อจากนี้ถึงมันจะไม่เหตุผลแต่มันทำให้เห็นอะไรไหมมันทำให้เห็นว่าตัวพัดรักแสงใต้มากๆรักมากๆเลยแต่มันก็ผิดหวังมากเช่นกันเมื่อรู้ว่าจริงๆหรือจริงๆแสงใต้ไม่รักเขาถึงให้ใช้อารมณ์ประกอบก็จริงนะแต่มันก็เป็นอารมณ์ที่เป็นความรักเข้ามาปนความโกรธเข้ามาเจืออารมณ์ของความหึงหวงความรู้สึกน้อยใจเสียใจเข้ามาปนอยู่ในนั้นไปหมดเลยมันทำให้รู้สึกเขาก็โอเคฉันคงไปต่อความสัมพันธ์นี้ไม่ได้แล้วและฉันก็เป็นคนไปบอกเลิกเขาเองด้วยเพราะฉะนั้น
เขาก็เลือกที่จะเอาตัวเองออกไปจากจุดนี้ดีกว่าความรู้สึกคือมันไม่ได้คุยกันอะมันต้องการการคุยกันที่ถูกต้องเท่านั้นเองอะมันเหลือแค่ต้องไปคุยกันอะก็เป็นหน้าที่ของแสงใต้แล้วกันก็ถือว่าแสงใต้ทำผิดกับพี่พัดไว้เยอะจนพี่พัดเขาหนีไปเนาะก็ถึงเวลาที่คุณจะต้องไปตามงอเขาแหละแล้วก็ไปหาตัวเขาให้เจอนะฮะว่าเขาอยู่ไหนจะได้มีโอกาสได้ไปคุยกับเขาแล้วไปเคลียร์กับเขานะครับผมอย่างน้อยความรักก็รู้แล้วว่าต่างคนก็ต่างรักกันขอแค่เวลามาเจอกันนะฮะเช่นการลมฝนโหพล็อตนี้แบบว่าจูบปากปุ๊บผมรู้ทันทีเลยว่าพี่ไม่ใช่คนที่ผมรักโอ้รู้ได้ไงถามจริงๆเธอรู้หรอนี่ก็มีแฟนมาหลายคนนะจูบปากไม่รู้เลยว่านี่คือคนรักของฉันเห็นประโยชน์นี้มาหลายเรื่องพอสมควรนะครับผมแล้วก็หลายเรื่องไม่ค่อยแปลกใจถ้าสมมติว่าคนนั้นเคยผ่านประสบการณ์ความรักมาแล้วหลายครั้งจะเริ่มรู้ว่าจูบเนี่ยมันคือเซ็กส์นะจูบเนี่ยมันเป็นจูบธรรมดานะจูบเนี่ยฉันเคยจูบกับแฟนฟีลลิ่งมันเป็นแบบนี้มันคือจูบของคนรักกันนะแต่ลมฝนเธอมีความรักมาก่อนเหรอฉันก็ไม่เห็นว่ามันมีนะฉันก็เลยแปลกใจว่าเธอแค่จูบแรกของเธอ first kiss ของเธอเนี่ยเธอรู้ทันทีเลยเหรอว่านี่คือไม่ใช่ความรักมันก็จะเก่งมากกันไปนิดนึงถึงว่าแซวแล้วกันนะครับผมแต่ความรู้สึกคือว่าพอลมฝนเข้าใจตัวเองแล้วว่านี่ไม่ใช่ความรักมันก็เหลือแค่คนเดียวที่เขารู้สึกรักและรู้สึกดีด้วยนั่นคือแสงเทียนนะครับผมเพราะฉะนั้นเดี๋ยวรอดูว่า EP หน้าเขาจะกลับไปหาแสงเทียนยังไงจะเอาบทภาพยนตร์ไปงอหรือเปล่านะครับผมก็ต้องรอดู EP หน้าก็ถือว่าครบองค์ EP นี้นะครับผมครอบครัวเคลียร์กันครอบครัวเคลียร์ใจนะครับผมทำให้รู้สึกว่าทุกอย่างมันปลดล็อกแล้วก็ทุกคนสามารถที่จะมีความรักในแบบที่ตัวเองต้องการแล้วก็มีความสุขในชีวิตที่ตัวเองมีตอนนี้ให้มากขึ้นไปอีกนะฮะโอเคครับประมาณนี้กับ EP ที่11นะครับผมชม EP ที่12ในสัปดาห์หน้านะสัปดาห์หน้าไม่ได้ไปดูรอบพิเศษที่อยู่ในโรงกับพวกทุกคนด้วยนะครับผมก็เดี๋ยวรอดูในนี้แหละไอชีนะครับผมแล้วเดี๋ยวมา react กันกับสัปดาห์หน้าตอนจบแล้วกับลาปุย EP ที่12วันนี้ประมาณนี้ขอบคุณอีกครั้งฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับเดี๋ยวรับเสียงทาง YouTube Instagram Twitter แล้วก็ Facebook วันนี้พี่แฮมไปก่อนนะครับบ๊ายบาย